ท่านผู้ชมเบื่อครับไม่เล่นกับหมาบ้างดีกว่าใช่ไหมเลดเนาะเลดเนาะนี่ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะนี่ครับหมาผมนะตัวดำเมี่ยงเลยนั่นก็อีกตัวนะครับชื่อชิโร่ครับ ถ้าใครไม่เห็นก็นี่ครับชิโร่เจ้านายมาถ่ายผมอีกแล้วเนี่ยกูเพิ่งถ่ายครั้งแรกเนี่ยเมียวแงบต้อนมิสเตอร์เอ็กแยะมึงน่ารักอะอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะนี่คือกล้วยที่มันกินครับกล้วยหอยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยกล้วยตัวเนี้ยเดี๋ยวซูมมาให้ครับเนี่ยกล้วยชิโร่ตัวเนี้ยมันตะกะมากครับจะกินผมก็จะกินเนี่ยกล้วยของมันเฮ้ยอะไรวะทำเสียงอะไรไหมครับมาจากไหนเนี่ยชิวไปคนข้างบ้านผมก็รกนะครับข้างนอกบ้านก็เอาไปแค่นี้ครับเบื่อ